ครับขนาดลงแช่น้ำครับยังห่วงกินครับผมนั่งกินหญ้าสบายเลยครับผมดูท่านั่งครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องพังข้าวเหมือนครับวันนี้แดดออกแล้วนะครับผมแดดออกแล้วข้าวเหมือนของเราก็เลยร้อนนะครับลงมาแช่น้ำเลยครับผมดูท่าเล่นน้ำครับครับขนาดลงแช่น้ำครับยังห่วงกินครับผมนั่งกินหญ้าสบายเลยครับผมดูท่านั่งครับเหมือนเด็กมากครับนั่งกินหญ้าชิวๆครับผมนั่งกินหญ้าแช่น้ำครับในบรรยากาศมากครับครับเหมือนสบายใจครับไม่สนใจอะไรเลยครับขอแค่มีหญ้าและมีอาหารครับอยากกินน้ำก็ได้ครับกินหญ้าก็มีครับสบายใจมากครับหลังจากที่ได้ถูกฝน 2-3 วันวันนี้เจอแดดครับก็จะร้อนนั่นลงแช่น้ำครับผมนี่ครับสระน้ำกว้างใหญ่ครับผมก็เหมือนนั่งแช่น้ำสบายใจเลยครับนี่คงจะถูกใจเขาเลยครับเนี่ยข้าวเหมือนทำยังไงกันครับผมทำอะไรงี้เนาะข้าวเหมือนเอาที่สบายใจเลยครับผมวันนี้ปล่อยให้เต็มที่ครับอ้าวไม่ใช่หลับแล้วบ่ข้ามื้อนนอนหลับแล้วบ่ลูกอ๋อยังไม่หลับครับผมพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วครับก็เหมือนว่ากลับไปนี้จะแช่น้ำมูลให้จุใจไปเลยครับผมตอนนี้ลงสระน้ำก่อนนะครับกระเหมือนเป็นไรเนาะกระเหมือนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกระเหมือนลงแช่น้ำนะครับเพราะว่ากระเหมือนผสมมานะครับแต่ตอนนี้อากาศเขาร้อนเขาเดินลงมาเองนะครับก็เลยห้ามไม่ทันได้ลงมาแล้วก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งทุกวันเราจะให้เขาอยู่ห่างจากน้ำนะครับเพราะเขาได้ผสมมาแล้วเพื่อการถนอมและการดูแลเพื่อจะดูอาการว่าน้องจะติดลูกหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่ถึง 3-4 เดือนนะครับยังดูไม่ออกนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดพอดีเห็นน้องลงน้ำแล้วก็
ห้ามไม่ทันนะครับก็ปล่อยเลยตามเลยครับผมวันนี้ปล่อยอิสระสักวันบ้างครับผมให้เล่นน้ำบ้างครับก็เหมือนกินดินครับผมที่เห็นก็เหมือนกินดินนี่ก็คือดินจะหอมนะครับหรือว่ามาต่างถิ่นต่างอะไรช้างเขาจะรู้เองนะครับเผื่อเขากินอาหารอะไรที่คล้ายๆว่าท้องจะเสียเขาจะกินดินเพื่อบำรุงแร่ธาตุนะครับเพื่อจะให้ท้องได้ขับถ่ายสะดวกนะครับผมช้างนี้เป็นช้างที่เป็นสัตว์ที่ฉลาดนะครับสามารถรู้ด้วยว่าต้นไม้ชนิดใดเป็นยาเป็นสมุนไพรนะครับแต่ได้แช่น้ำแบบนี้นิ่งครับลุกขึ้นแล้วครับผมสงสัยพอแล้วครับขึ้นเองเลยครับไม่ได้สั่งไม่ได้อะไรครับผมโอ้หนักตัวเองครับรู้ครับขึ้นลำบากครับใหญ่มากครับไปแล้วครับก็เหมือนสงสัยจะไปกินหญ้าต่อแล้วครับขึ้นไปก็ถูต้นไม้นะครับผมเพราะว่าได้แช่น้ำแล้วก็อาการก็จะคันๆนะครับนี่ก็คืออาการของช้างคันแล้วก็นี่เขาจะคลายเครียดเวลาเขาได้ถูต้นไม้นะครับผมอารมณ์เขาก็จะดีครับถ้าเขาได้ถูต้นไม้นี่ก็ถูสบายใจเลยครับผมสงสัยได้ผ่อนคลายแล้วครับผมได้แช่น้ำแล้วครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นน้ำตามลำพังนะครับมีแต่ควานคอยควบคุมนะครับเพราะว่าไม่อยากให้น้องก็เล่นน้ำแรงนะครับแต่วันนี้ควานเผลอนะครับลงน้ำเองเลยสมืนไม่ไหวเลยไว้เลยหมดพายุแดดก็ร้อนครับข้ามเหมือนก็เล่นน้ำเย็นสบายเลยครับข้ามเหมือนของเราก็ใกล้จะได้เจอเพื่อนแล้วใกล้จะได้ไปแช่น้ำมูลแล้วครับผมอีกไม่นานคงได้เจอเพื่อนๆและแฟนหนุ่มนะครับผมพายประกายแก้วถ้าผมได้กลับวันแรกผมจะพาคำเหมือนเจอเพื่อนสาวก่อนเลยนะครับผมว่าความรู้สึกคำเหมือนจะเป็นยังไงเนาะผมว่าคงจะคิดถึงกันมากแล้วครับผมห่างหายหลายวันแล้ว
ยังคันไม่หยุดเลยนะครับผมขมือนี่สุดท้ายนี้ต้องขอฝากด้วยนะครับผมฝากช่องพังขมือนฝากเข้าไปกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องพังขมือนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ